กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะวันนี้ยายมีเมนูของคนอาหารหวานของคนเดนมาร์กนะคะซึ่งคนเดนมาร์กนี่จะชอบกินมากในช่วงจะเข้าสปริงหรือว่าฤดูใบไม้ผลิจนถึงหน้าร้อนนะคะคือจะมีสตรอเบอรี่เยอะแล้วเมนูนี้อาหารหวานชนิดนี้นะคะจะเป็นที่นิยมจะมีขายทุกเบเกอรี่ค่ะหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่ว่ามีร้านอาหารมีร้านขายของหวานเงี้ยเขาก็จะถือว่าเป็นของหวานประจำชาติก็ได้เพราะว่าถ้าเห็นของหวานเนี้ยก็คือของเดนมาร์กค่ะที่ยายรู้มาถึงก็จะไม่ค่อยเห็นที่ประเทศไหนนะคะจะเห็นแต่ที่เดนมาร์กยายก็เลยอยากเอามาแชร์ค่ะนี่ค่ะเป็นพายสตรอเบอรี่นะคะยายเพิ่งลองทำครั้งแรกค่ะยายดูแล้วสูตรไม่ยากแกก็เลยอยากแชร์ถ้าเกิดใครมีไอ้เจ้าตัวมาชีแพนนะคะตัวนี้แหละที่จะหายากตัวอื่นเลยยายว่ามีก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวมาชีแพนน่ะที่ยายบอกนะคะเป็นตัว M หายไปตัวหนึ่งค่ะ MAR ชีแพนนะคะอยู่ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งยายใช้ไปแล้วนี่แหละค่ะจะเป็นอย่างนี้ถ้าตัวนี้ไม่มีก็อาจจะทำไม่ได้นะคะหรือว่าจะใส่ตัวอื่นยายไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนแทนหรือว่าจะใช้อัลมอนด์อะไรเงี้ยมาดูกันค่ะว่าสูตรทำยังไงวิธีทำยังไงนะคะเผื่อใครทำได้อาจจะเอาไปทำขายหรือว่าทำกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะยายก็ทำไม่เก่งนะคะแต่ยายก็พยายามเอามาแชร์เพราะว่าถ้าจะซื้อเขาชิ้นหนึ่งนี้ก็ตกอยู่ที่80 โคนค่ะถาดเล็กกว่าของยายนะคะถาดเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่ง400 บาทค่ะยายเอามาทำไม่ถึง100 โคนแต่ได้ถาดใหญ่ยายก็เลยมาลองทำดูแล้วก็แชร์ให้แฟนๆดูนะคะมาดูวิธีทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะที่จะทำพายสตรอเบอรี่เราต้องทำแป้งพายค่ะเตรียมไว้ครึ่งชั่วโมงล่วงหน้านะคะเพราะว่าเราต้องเอาเครื่องทุกอย่างมาผสมแล้วเอาเข้าตู้เย็นค่ะมาดูกันค่ะค่ะเราก็จะมาทำแป้งพายนะคะเดี๋ยวก็จะมีแป้ง140แป้งสาลีนะคะ140 กรัมน้ำตาลค่ะ50 กรัมไข่1 ใบแต่เราจะตีนะคะแล้วก็แบ่งพอตีแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะเอาแค่ครึ่งเดียวคืออีกครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ทำไส้เขาค่ะแค่นี้แหละค่ะแล้วก็เนยนะคะเนย50 กรัมโอ้ยขอโทษค่ะเนย80 กรัมเนย80 กรัมนะคะนวดให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะนวดยังไงก็ได้ พอนวดเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าตู้เย็นค่ะเก็บเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงเนยนี่เขาไม่บอกนะคะว่าจะเป็นเนยแข็งหรือว่าเป็นเนยที่ละลายแล้วแต่ยายว่าพายส่วนมากเขาก็จะใช้เนยที่แบบว่าเป็นเนยแข็งนะคะนี่ค่ะพอให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เอาใส่กระดาษไม่ใช่ค่ะแล้วก็ใส่พลาสติกนะคะฟอยล์กระดาษพลาสติกเราห่อไว้ ค
แล้วเอาไปเก็บในตู้เย็นค่ะให้เขาเซ็ตตัวนะคะครึ่งชั่วโมงในตู้เย็นค่ะขั้นตอนที่2นะคะหลังจากที่เราทำพายแป้งพายไปแล้วเราก็จะมาทำครีมค่ะครีมนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะครึ่งชั่วโมงพอๆกับแป้งพายค่ะค่ะมาดูกันค่ะว่ายายทำครีมยังไงนะคะส่วนผสมของครีมนะคะยายก็จะใช้นมค่ะนม250 ml ไข่นี้ยายใช้ไข่1 ลูกนะคะแล้วก็ไข่แดงหนึ่งใบคือไข่ขาวเราไม่เอาเราจะเอาแต่ไข่แดงก็คือเป็น1 ลูกไข่1 ลูกแล้วไข่แดง1 ใบน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะค่ะชอบมากก็3แต่ว่ายายว่าครีมนี้ก็โอเคแล้วค่ะจากนั้นแป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดเดี๋ยวยายดูกันนะคะเท่าไหร่แป้งข้าวโพดนี่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะสุดท้ายก็วานิลานะคะผงวานิลา2 ช้อนชาค่ะจากนั้นเราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะก่อนที่เราจะเปิดไฟตอนนี้ยายยังไม่เปิดไฟนะคะเราคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะพอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะยายก็จะเปิดเบอร์6เลยค่ะเปิดไฟเบอร์6ยายมี6 เบอร์แรงสุดเลยนะคะแล้วก็คนไปค่ะคนไปจนกว่าครีมเราเนี้ยจะเหนียวขึ้นมานะคะแล้วก็เดือดจากนั้นก็ปิดไฟมาดูกันค่ะหลังจากที่ประมาณ5 นาทีไปแล้วนะคะยายว่ากว่าจะเดือดขึ้นนี่ค่ะทุกอย่างก็เริ่มข้นแล้วนะคะหลังจากประมาณ5 นาทีค่ะครีมวานิลาเราก็เริ่มข้นแล้วนะคะเขาเดือดขึ้นแล้วยายว่าใกล้ได้แล้วค่ะใกล้จะสุกได้แล้วใกล้ที่แล้วเพราะในสูตรเขาบอกต้องให้เดือดขึ้นเลยนะคะนี่ค่ะจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะปิดไฟเดือดขึ้นแล้วบุบๆแล้วเนื้อครีมเขาก็เริ่มใสแล้วนะคะเริ่มมันวาวแล้วนี่ค่ะเนื้อครีมเขาก็เริ่มใสได้แล้วนะคะยายว่าเดือดปุบแล้วหลังจาก5 นาทีผ่านไปนะคะยายก็ต้องคอยคนอยู่งี้ตลอดเพราะว่าถ้าเราไม่คนก้นเขาก็จะไหม้นะคะเพราะนมนี่ไหม้ง่ายนมกับแป้งนี่ค่ะเจอกันแล้วไหม้เลยค่ะถ้าเราไม่คนนะคะนี่แหละค่ะพอแล้วพอครีมเขาเริ่มมันใสแล้วเราคิดว่ากลิ่นแป้งเขาหายแล้วเราก็พอแล้วค่ะเอาไปเข้าช่องตู้เย็นนะคะให้เขาเย็นตัวแล้วนี่ค่ะครีมจากนั้นเราก็จะโรยน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาเป็นอะไรล่ะเขาเรียกเป็นชั้นข้างหน้านะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นหรือว่าปล่อยไว้ให้เขาเย็นนะคะพอหลังจากเราทำครีมเสร็จแล้วใช่ไหมคะแช่ตู้เย็นแล้วขั้นตอนที่3เราก็จะมาทำนี่ค่ะมาชีแพนนะคะมาชีแพนที่เราจะไปใส่อยู่ในแป้งพายนะคะนี่คือชั้นที่2นะคะที่เราจะใส่นั่นแหละค่ะมาดูค่ะว่ายายทำยังไง
นี่เป็นมาชีแพนนะคะยายจะให้ดูข้างในค่ะว่าเป็นยังไงนี่ค่ะยายไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีไหมแต่เนื้อมาซีแพนนี้เขาจะทำมาจากแอลมอนด์นะคะเป็นแอลมอนด์คือส่วนผสมที่ยายจะใช้แค่100 กรัมค่ะไม่เยอะแต่ถ้าไม่มียายก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรแทนนะคะแต่ที่นี่เขาจะเรียกมาซีแพนนะคะยายก็จะขูดนะคะขูดให้เป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะใครไม่มีที่ขูดยายว่าหั่นก็ได้นะคะหรือจะจับเขาบี้เป็นเล็กๆนะคะถ้าไม่มีที่หั่นเนาะไม่มีที่ขูดอ่ะเพราะว่าจะได้เป็นไปผสมกับน้ำตาลกับไข่อย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะขูดแค่นี้จากนั้นนะคะยายก็จะใส่ไข่ครึ่งลูกค่ะที่เราเก็บไว้นะคะเนย80 กรัมนะคะแม่น้ำตาลยายเป็นเม็ดอย่างนี้นี่ค่ะขยำไปเลยขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน อย่าว่าง่ายดีไม่ต้องตีหรอกเพราะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือจริงๆนะคะยายว่าขนมชนิดนี้ใช้ได้แต่ยายจะกลัวว่าจะไม่มีมาชีแพนกันไงคะเนี่ยคือเขาต้องใส่มาชีแพนถึงจะเป็นเหนียวอย่างนี้นะคะแค่ให้เขาเข้ากันนะคะเพราะอันนี้เราต้องเอาไปอบค่ะธรรมดายายก็จะใช้เครื่องตีนะคะยายจะใช้เครื่องตีแต่คราวนี้ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ถุงมือนี่แหละค่ะขยำไปเลยง่ายดีเนาะยิ่งเข้ากันดีด้วยอย่าว่าแต่ยายเบื่อเนี่ยน้ำตาลยายเป็นก้อนยายต้องใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยนึงเนี่ยใส่ไปเพิ่มเพราะว่าน้ำตาลยายเอาออกไปประมาณหน่อยนึงแล้วค่ะเห็นไหม ไม่ต้องมีเครื่องเราก็ทำได้นะคะแต่ถ้ามีเครื่องเขาอาจจะฟูฟ่องดีค่ะอย่าว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะยายก็จะทำแป้งค่ะยายเอาแป้งออกมาจากตู้เย็นเสร็จแล้วยายก็จะมีนี่ค่ะกระดาษไข2 ชิ้นนะคะ2 แผ่นเพราะว่ายายจะใช้โรลแป้งนะคะขยายแป้งออกคือใช้กระดาษ2 แผ่นนี้ติดกันนะคะมาดูกันค่ะหมุนไปเรื่อยๆนะคะหมุนให้เขาเป็นวงกลมไปค่ะพอเราทำไปเรื่อยๆนะคะเราก็เอาพิมพ์เรามาทาบค่ะว่าพอหรือยังของยายคิดว่ายายพอแล้วนะคะใหญ่พอแล้วนี่ค่ะยายก็จะใช้กระดาษไขนะคะโหมลงเลยเห็นไหมคะก็จะง่ายคราวนี้ตรงไหนที่เหลือเราก็กดเขาลงค่ะกดข้างล่างก่อนนะคะ
ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกครีมอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดช่วงตรงนี้หมดนะคะเป็นเค้กที่คนเดนมาร์กชอบกินนะคะเวลาใกล้จะหน้าร้อนมาเนี่ยเขาจะเริ่มขายแล้วค่ะเค้กสตรอเบอรี่พายสตรอเบอรี่ค่ะนั่นแหละค่ะเอาเข้าเตาอบกัน20 นาทีนะคะเดี๋ยวก็จะใช้ไฟนะคะบนล่าง200นี่ค่ะเป็น2 ขีดเนี่ยนี่ค่ะ20 นาทีผ่านไปพายเราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะยายก็จะปล่อยให้เย็นค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาแต่งหน้าแล้วก็เติมเครื่องทั้งหมดนะคะมาดูกันค่ะปิ้งครีม38%นะคะแฟตให้ขึ้นค่ะใช้250 ml นะคะเพื่อที่จะมาผสมกับครีมวานิลาเราค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตีจนเขาแบบตั้งยอดก็โอเคแล้วค่ะนี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆเอาครีมนะคะมาใส่ในตัวครีมวานิลาเราค่ะวิปปิ้งครีมเนี่ยเอามาใส่ในวานิลานะคะค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะคือเราจะไม่เอาครีมเนี่ยไปใส่ในวิปปิ้งนะคะเราจะเอาวิปปิ้งมาใส่ในครีมค่ะถ้าทำกลับกันก็จะคนยากนะคะเดี๋ยวยายเปลี่ยนภาชนะก่อนนะคะยายลืมบอกค่ะตอนที่ก่อนที่เราจะใส่วิปปิ้งครีมนะคะตีครีมวานิลาเราให้เนียนก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ค่ะจากนั้นเราก็ค่อยๆใส่ครีมวานิลครีมวิปปิ้งเรานะคะแล้วก็ตีไปค่อยๆตะล่อมขึ้นค่ะแค่ทำให้เครื่องให้ครีมเขาผสมกันแค่นั้นก็พอค่ะค่ะยายก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะค่ะครีมวานิลาเราก็เสร็จเต็มที่แล้วนะคะเราก็จะมาแต่งหน้าเลยค่ะคราวนี้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะที่จริงจะต้องเนียนกว่านี้นะแต่คราวนี้ยายลืมตีครีมก่อนค่ะเออคือวิปปิ้งเนี่ยยายตีค่ะยายก็จะค่อยๆใส่ครีมไปนะคะ
ยายลืมตีครีมวานิลาก่อนไงคะธรรมดาถ้าเนียนได้กว่านี้ยิ่งดีนะคะ ก่อนที่จะใส่วิปปิ้งแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ากินเองอร่อยค่ะอร่อยหอมวานิลาค่ะยายก็จะใส่น้ำตั้งหม้อให้ร้อนค่ะจากนั้นยายก็จะเอาหม้อเล็กอีกใบนะคะทับลงไปเพราะว่ายายจะตุ๋นช็อกโกแลตนะคะมาดูกันค่ะช็อกโกแลตเราก็ละลายแล้วนะคะตุ๋นละลายได้ที่แล้วก็พอแล้วค่ะก็ปิดไฟเลยยายก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะช็อกโกแลตที่เราละลายในหม้อเมื่อกี้นะคะที่เราตุ๋นในหม้อเมื่อกี้100 กรัมได้แค่นี้เองเหรอ100 กรัมเนี่ยนี่ค่ะก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะอย่าให้เขาไปกองอยู่ตรงกลางเพราะไม่งั้นตรงกลางก็จะได้แต่ช็อกโกแลตขอบๆไม่ได้ค่ะเริ่มจะน่ากินแล้วเนาะ พายสตรอเบอรี่ยายทำครั้งแรกรู้ไหมคะ ยายก็อ่านหลายครั้งนะคะว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมเนาะนี่เนาะแต่ก็พยายามค่ะคือทุกคนเราต้องเรียนยายไม่ค่อยเก่งของหวานยายก็พยายามเรียนเอาค่ะอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูที่เมืองไทยจะมีไหมเนาะพายอย่างเงี้ยพอช็อกโกแลตลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใส่ยายก็จะใส่ครีมนะคะยายก็จะใช้สตรอเบอรี่500 กรัมนะคะแล้วยายก็จะตัดออกค่ะแล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็จะใช้ลูกที่เล็กที่สุดวางไว้ตรงกลางค่ะเดี๋ยวเอาลูกนี้ออกก่อน ลูกนี้ลูกเล็กก็คือถ้าจะให้สวยเราต้องเลือกสตรอเบอรี่ที่ใกล้ๆลูกใกล้ๆกันนะคะแต่คราวนี้สตรอเบอรี่ยายมีลูกใหญ่ลูกเล็กซึ่งยายหาไซส์เท่ากันไม่ได้ค่ะถ้าจะให้ดีนะคะยายอยากใส่อีกจังเลยแต่เยอะไปละ ยังเหลืออยู่ นั่นแหละค่ะจากนั้นยายก็จะมาทาด้วยตัวนี้นะคะที่บ้านเราก็จะเป็นปีโป้นะคะที่จะลักษณะคล้ายๆตัวนี้ค่ะที่ยายจะเอามาทาบนสตรอเบอรี่เพราะว่าจะทำให้สตรอเบอรี่นี่เคลือบด้วยเอ่อชิเลนะคะยายไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะภาษาไทยเราแต่จะมีคุณลักษณะเหมือนตัวปีโป้ค่ะเอาปีโป้เข้าไมโครเวฟแล้วก็ทาเลยค่ะทาสตรอเบอรี่นี้นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เหมือนไหมคะเหมือนปีโป้ไหมยายก็จะเอาเข้าไมโครเวฟละลายนะคะนี่ค่ะพอละลายออกมาแล้วก็จะเป็นน้ำอย่างนี้นะคะปีโป้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะจากนั้นยายก็จะเอามาราดหรือว่ามาทาบนสตรอเบอรี่ค่ะหรือจะใช้ช้อนหยอดก็ได้นะคะง่ายดีเนี่ยว่าเขาจะรสชาติเหมือนปีโป้เลยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆราดไปเลยค่ะผิวหน้านี่เขาก็จะมันวาวๆนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วทาดาสวยไหมเอ่ย